นี่เลยครับรุ่นใหม่ล่าสุดของค่ายเวทเทอร์แลนด์มาพร้อมกับล้อ 18 นิ้ว แล้วก็มีโชคที่เรียกได้ว่าภูมิใจนำเสนอสุดๆเวทเทอร์แลนด์แพททอนราคา 98,000 บาทครับผมซื้อมาแล้วซื้อจาก G-Vinotech เมืองทองธานีครับสำหรับใครที่สนใจแบบจริงๆจังๆเนี่ยท้ายคลิปมีโปรโมชั่นดีๆจากทาง G-Vinotech หลังจากที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยปี 2022 ครับทางเวทเทอร์แลนด์เขาได้ออกล้อเดียวไฟฟ้าไซส์ใหญ่ที่สุดของค่ายเขา Sherman S ครับหลายๆคนที่ได้เป็นเจ้าของนี่คือชอบโชคของเขามากๆทาง Lipper Kim บริษัทผู้ผลิตเวทเทอร์แลนด์เนี่ยเขาเอาโชคยี่ห้อเดียวกับที่ทำกับรุ่นพี่อย่าง Sherman S มาใส่ในล้อเดียวไฟฟ้ารุ่นเล็กที่สุดของค่ายเขาครับแล้วตั้งชื่อว่า Wetland Patton ตามสไตล์ของ Wetland เลยครับเอาชื่อของรถถังอเมริกามาตั้งชื่อล้อเดียวไฟฟ้าถึงตัวโชคจะเป็นยี่ห้อเดียวกับตัวรุ่นพี่ Sherman S นะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตาโดยรวมทั้งหมดเนี่ยดุกว่าเขาไม่มีตัวแมกนีเซียมอลลอยที่เป็นบอดี้เชลครับเขาเลยมาทรงแบบเปิดดุมากเวทเทอร์แลนด์แพตตอนมาพร้อมกับยางขนาด 18 นิ้ว หน้ากว้าง 3 นิ้ว กำลังมอเตอร์ 3,000 วัตต์ แบตเตอรี่ 2,220 วัตต์อาวความเร็วขณะยกล้อลอยอยู่ที่ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบโชคเป็นแบบตะเกียบคู่ ยี่ห้อ Fast Ace รูชาร์จมี 2 พอร์ต สามารถชาร์จได้สูงสุดถึง 15 แอมป์ ที่ชาร์จที่ให้มาเป็น 126 โวลต์ 5 แอมป์ ระยะเวลาในการชาร์จ 4.5 ชั่วโมง มีน้ำหนักรวมอยู่ที่ 39 กิโลกรัม และรับน้ำหนักผู้ขับขี่ได้ถึง 120 กิโลกรัม ใจเย็นๆนะครับก่อนซื้อคุณต้องเลือก2อย่างนี้ก่อนนะอย่างแรกครับตัวยางของเขาจะมีให้เลือก2ชนิดครับชนิดแรกก็คือยางทางเรียบนะครับส่วนผมเนี่ยผมเลือกยางออฟโรดครับชอบทางลำบากและอย่างที่2ที่เราต้องเลือกนะครับก็คือค่าความแข็งของโชคครับเขามีให้เลือกอยู่3ระดับนะ58ปอนด์แล้วก็62ปอนด์และแข็งสุดอยู่ที่66ปอนด์ครับทางโรงงานเขาแนะนำมาเลยนะครับว่าถ้าเกิดผู้ขับขี่มีน้ำหนักต่ำกว่า80กิโลกรัมเนี่ยให้ใช้ค่าความแข็งที่58ปอนด์และถ้าเกิดมีน้ำหนักอยู่ที่80จนถึง100กิโลกรัมให้เลือกใช้ที่62ปอนด์ครับส่วนถ้าเกิดใครมีน้ำหนักอยู่ที่100กิโลกรัมจนถึง120กิโลกรัมเนี่ยเลือกแบบแข็งสุดไปเลยครับ66ปอนด์ทั้ง2อย่างที่ผมพูดไปเนี่ยทั้งตัวยางแล้วก็ตัวโชคเนี่ยต้องเลือกก่อนซื้อนะครับจะมาเปลี่ยนที่หลังเนี่ยมันก็ได้นะแต่บอกเลยครับว่าแพงเอาเรื่องนะมาเปลี่ยนที่หลังเนี่ยส่วนตัวแพดเนี่ยเวทเทอร์แลนด์แพตตอนเขาไม่ได้มีแพดแถมให้นะครับเดิมๆที่แกะกล่องมานี่คือเรียบๆล้นๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาสรุปให้ฟังครับว่ามีออปชั่นอะไรที่มันเป็นของแต่งของเวทเทอร์แลนด์แพตตอนเดี๋ยวบอกราคากันท้ายคลิปเลยครับตัวโชคอย่างที่ผมบอกไปคือเหมือนกับรุ่นพี่ Sherman S เลยนะยี่ห้อเดียวกันทรงเดียวกันวิธีการปรับตั้งค่าเหมือนกันเด๊ะๆเลยต่างกันแค่ย่อขนาดลงมาให้เข้ากับไซส์ล้อ18ของเวทเทอร์แลนด์แพตตอนครับการตั้งค่าก็สามารถตั้งค่าตัว Preload ได้ครับตั้งค่า Compression ตั้งค่า Rebound ได้เหมือนรุ่นพี่ทั้งหมดเลยตัว Compression ปรับได้ถึง12คลิกและตัว Rebound ปรับได้ถึง18คลิกครับตัวแพตตอนของผมเนี่ยเลือกโชคที่ค่าความแข็ง58ปอนด์ครับน้ำหนักตัวผม65กิโลกรัมครับผมว่าจุดเด่นของตัวโชค58ปอนด์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการขี่บนทางที่มันพังๆครับทางลูกรังทางดินนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมว่าลูดสนุกเลยครับลูดยาวๆเลยครับวัวงงมอโอ้ผมชอบจริงๆนะตัวโชค58ไม่ผิดหวังเลยครับมอเตอร์ 3,000 วัตต์เขาให้แรงทอร์กมาดีมากๆครับเวลาเร่งเวลาเบรกเนี่ยสั่งได้ดั่งใจเลย
และในเรื่องของขนาดความกว้างของเขาเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้กว้างมากนะครับถ้าใครเคยขี่ไซส์ประมาณแบบเชอร์แมนหรือว่าเชอร์แมนแม็กเนี่ยผมมองว่ามันอ้วนกว่านิดเดียวเองครับยังขี่ได้อยู่ส่วนเรื่องน้ำหนักของเขาเนี่ย39 กิโลกรัมครับสำหรับใครที่ไม่เคยขี่ล้อเดียวไฟฟ้ามาก่อนเนี่ยแล้วอยากจะเริ่มตัวแรกกับตัวแพตตอนเนี่ยไม่เหมาะกับตัวเริ่มต้นนะครับอันนี้ผมยังไม่แนะนำนะแต่สำหรับใครที่เล่นล้อเดียวคล่องแล้ว39 กิโลกรัมปรับตัวแป๊บเดียวขี่ได้เลยครับเราลงมาดูดีไซน์ที่เป็นดีไซน์เฉพาะของตัว Wetland Pattern กันหน่อยครับตัวจัมป์แพดของเขาครับเขาบิวอินมากับตัวเครื่องของเขาเลยนะตัวจัมป์แพดเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเบรกช่วยให้เรามั่นใจขึ้นครับแล้วก็ช่วยในการหนีบโดดหรือว่าเวลากระเด้งหลุมเนี่ยทำให้เราเซฟตี้ครับเท้าไม่หลุดจากตัวเครื่องหนีบไปด้วยกันเลยครับข้อดีของตัวนี้นี่ไม่ได้มีแค่นี้นะครับไอ้เจ้าตัวจัมป์แพดเนี่ยยังสามารถปรับระดับให้เข้ากับรองเท้าเราด้วยนะครับถ้าเกิดรองเท้าเราบางๆแบบไม่ได้หนามากเนี่ยก็สามารถปรับเลื่อนระดับลงมาให้มันชิดกับตัวรองเท้าเราได้ครับโดยรวมเนี่ยผมมองว่าตรงนี้ออกแบบมาได้ดีนะครับใช้งานได้จริงแต่ก็มีข้อระวังอยู่1จุดนะครับไอ้ตัวจัมป์แพดเนี่ยถ้าเกิดมันรัดตัวเท้าเราแน่นเกินเนี่ยเวลาก้าวขึ้นหรือก้าวลงอาจจะทำให้เราเสียจังหวะแล้วก็สะดุดล้มได้นะครับเวลาปรับก็อย่าปรับให้มันแน่นขามากครับและส่วนของด้านหน้าที่ยื่นออกมานี่ไม่ได้ทำไว้เท่ๆเฉยๆนะครับเขาเป็นตัวกันกระแทกครับมีทั้ง2ด้านเลยนะครับซ้ายและขวาเอาไว้รับแรงกระแทกตรงด้านหน้าเป็นพลาสติกที่ผสมไนลอนครับสาเหตุที่ทำให้ตัววัสดุพลาสติกที่ผสมไนลอนเข้าไปเนี่ยมันแข็งแรงก็เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นครับมันไม่ได้แข็งแบบด้านๆครับวัสดุพวกที่รับแรงกระแทกต่างๆเนี่ยไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะยังมีด้านบนที่เป็นตัวกันกระแทกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับแล้วก็ยังมีตัวฝาครอบบอร์ดด้านบนนะครับตัวขาตั้งครับเขาเอาไนลอนมาผสมเลยครับไม่ได้พูดลอยๆนะครับทางโรงงานเขาทดสอบมาแล้วหนักๆโหดๆเลยเปิดเครื่องปั๊บดูบาร่าก่อนเลยนะครับตัวบาร่าของเขาเนี่ยจะไม่ได้เด้งขึ้นมานะกดปั๊บต้องใช้มือยกครับอันนี้ผมมองว่าถ้าเกิดทำสปริงเด้งขึ้นมาหน่อยจะสะดวกกว่านี้ส่วนเรื่องความแข็งแรงผมมองว่าเขาดีไซน์มาได้แข็งแรงดีเลยนะครับแข็งจริงวิธีการวางเสาตัวบาร่าของเขาเนี่ยเขาจะวางตัวเสาบาร่าแบบบานออกไปซ้ายขวาครับมันรับแรงเวลาเราเข็นขึ้นลงทางชันเนี่ยรับได้ดีเลยนะโอ้โหปื๊ดปาดเลยด้านบนเรียบสนิทเลยนะครับสามารถนั่งได้เลยนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆซื้อมาเนี่ยแกะกล่องมาไม่มีเบาะแถมนะครับตัว Wetland Pattern แต่เร็วๆนี้ครับทาง G-Innotek เอาเบาะมาขายนะตรงรุ่นเลยไม่แน่ใจเรื่องราคานะส่วนของหน้าจอของเขาเนี่ยเหมือนกับของรุ่นพี่เลยนะครับ Sherman S แบบเดียวกันเลยครับตัวหน้าจอของเขาเนี่ยจะวางองศาให้เอียงรับกับสายตาเราตอนขับขี่เนี่ยมองสะดวกมากครับทั้งกลางวันและกลางคืนมองเห็นชัดเจนเลยนะเพราะว่าตัวหน้าจอเขามีไฟด้านในครับหลักๆเลยที่ผมใช้หน้าจอเนี่ยก็ดูความเร็วขณะขับขี่ครับดูแบตเตอรี่ดูอุณหภูมิความร้อนของตัวล้อจับระยะทางในทริปเนี่ยว่าเราขี่ระยะทางไปเท่าไหร่แล้วก็ดูระยะทางรวมของล้อตั้งแต่ใช้มาทั้งหมดเนี่ยหลักๆผมใช้อยู่ประมาณนี้เลยครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถตั้งค่าตัวล้อได้นะแต่อาจจะมีความจุกจิกนิดนึงครับด้วยความที่ปุ่มเขามีอยู่แค่4ปุ่มนี่แหละมันก็เลยอาจจะต้องมีทริคในการกดนิดนึงสามารถดูในคู่มือได้นะครับเขามีวิธีการตั้งค่าหน้าจอแบบละเอียดเลยด้านหลังก็จะมีไฟท้ายนะครับทำหน้าที่ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟขณะขับขี่มาดูส่วนของไฟหน้าของเขากันหน่อยครับเปิดตรงหน้าจอนะปุ่มขวาบนกดปุ๊บด้านในเขายังมีตัวบัสเซอร์ที่เป็นตัวสัญญาณเตือนทุกอย่างที่เป็นเสียงเติร์ดเนี่ยดังมาจากลำโพงตรงไฟหน้าเขาเลยครับปกติเนี่ยในล้อเดียวไฟฟ้าแต่ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยจะโดนคอมเพลนเยอะมากครับว่าขี่ไวๆไม่ได้ยินเสียงเตือนเลยนี่ Wetland Pattern จัดมาให้แบบดังลั่นๆเลยเตือนดังจริงๆเดี๋ยวมาทวนนิดนึงนะครับว่าตอนที่ผมเริ่มขี่เนี่ยผมชาร์จแบตเต็ม 100% เลยนะครับ
โวลเทจจะอยู่ที่126มันไม่ใช่126เต็มอ่ะมัน125.9 แต่ก็ถือว่าแบตเต็มแล้วนะครับเพราะว่าตัวขีดแบตเตอรี่เนี่ยมันเต็มทุกขีดเลยมาดูผลลัพธ์หน่อยนะครับแบตที่เป็นขีดเนี่ยเหลืออยู่1ขีดนะจริงๆยังขี่ได้อยู่นะแต่ผมรำคาญเสียงเตือนเขาเหลือเกินกลัวว่าเดี๋ยวพอเข้าบ้านตอนดึกๆเนี่ยมันจะร้องไม่หยุดมาดูระยะทางที่ทำได้หน่อยครับโอ้83กิโลเมตรครับผมว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับประมาณเนี้ย60-80กิโลเมตรโอ้โหลั่นเหลือเกินผมว่าถ้าเกิดเอาไปทริป100กิโลเนี่ยไม่รอดแน่นอนคุณต้องพกฟาสต์ชาร์จแล้วก็อาจจะต้องแวะชาร์จบ้างสักประมาณ50โลเนี่ยผมว่าพักชาร์จกำลังเฟี้ยวเลยขี่สนุกเลยส่วนระยะเวลาในการขับขี่ทั้งหมดที่ผมทดลองเนี่ยใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆครับ2ชั่วโมงครึ่งผลลัพธ์ก็เป็นตามนี้เลยครับคงไม่ใช่ตัวที่วิ่งทริปไกลๆแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดเอาไว้เป็นตัวที่วิ่งขี่สนุกขี่มันๆไม่เกิน100โลเฟี้ยวเลยมาดูส่วนของตัวแป้นของเขาหน่อยครับวัสดุของเขาเนี่ยเป็นแมกนีเซียมอลลอยนะการยึดเกาะของเขาเนี่ยเขาจะมีหนามมาให้อยู่ในตัวแป้นแล้วนะครับยึดเกาะได้ประมาณนึงครับถ้าเกิดเปียกก็อาจจะมีลื่นๆหน่อยแต่ว่าด้วยความที่เขามีตัวจัมป์แพดตรงนี้มาเนี่ยมันเลยช่วยทำให้เรายึดเกาะกับตัวแป้นได้ดีขึ้นครับและเนื้อที่ของการวางเท้าเนี่ยผมคิดว่าพอดีเท้าผมนะครับไม่ได้เล็กเกินไม่ได้ใหญ่ไปยังขยับขาจัดวางอะไรได้สบายอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของการพับเก็บเนี่ยไม่มีตกครับเพราะว่าสเต็ปการพับเก็บของเขาเนี่ยมันเป็นการล็อกแบบสเต็ปและถ้าเกิดว่ามันลื่นเกินอยากให้หนืดกว่านี้เนี่ยสามารถปรับตั้งความหนืดได้นะครับเขามีกลไกในการปรับน็อตตัวนี้เลยสามารถไขด้วยมือก็ได้นะแต่ถ้าเกิดมันเริ่มตึงๆแล้วก็อาจจะต้องใช้ประแจไขครับฝืดกว่าเดิมครับแต่ถ้าฝืดกว่านี้ผมว่ายากแล้วเวลาจะใช้เท้าเขี่ยแป้นออกหรือว่าตบแป้นขึ้นเรามาดูจุดยกเวลาที่เราจะต้องยกตัวเครื่องกันหน่อยครับเขาจะมีอยู่3จุดนะคือ1ด้านหน้าครับ2ด้านหลังและ3คือตรงบังโคลนท้ายครับเวลาเรายกแบบต่ำๆนะเอาแค่แบบยกข้ามฟุตบาทหรือว่ายกใส่ขาตั้งเนี่ยเรายกตรง2จุดนี้ได้เลยครับนี่แค่นี้ครับยกขึ้นยกลงฮึบอีกจุดหนึ่งที่ผมบอกว่าด้านหลังตรงบังโคลนเนี่ยเอาไว้เวลายกขึ้นรถหรือว่าต้องยกสูงถึงระดับเอวอันนี้ช่วยได้เยอะเลยครับสำหรับการยกขึ้นรถเนี่ยบางคนอาจจะไม่สะดวกในการยกเพราะว่าน้ำหนักเขาก็เยอะนะปวดหลังอะไรก็เข้าใจได้ผมมีตัวช่วยครับผมเป็นตัวเข็นขึ้นรถครับที่ร้าน G-Vinotech มีขายนะครับผมจัดมาแล้วสะดวกใช้มากไม่ต้องออกแรงยกเลยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปครับเอาราคามาบอกอีกแล้วและอีกเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับตัวแอปพลิเคชันของเขาแอป Liperkim ครับใครที่อยากตั้งค่าหรือดูสถานะของตัวล้อเนี่ยสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยครับค่ายเวทแลนด์เนี่ยเขาให้ประกันมาเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับค่ายอื่นเนี่ยค่ายนี้ให้ระยะประกันแบบยาวมากๆตัวเมนบอร์ดกับตัวมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่23เดือนครับและตัวแบตเตอรี่แพ็คทุกก้อนเลยจะอยู่ที่17เดือนครับไม่มีค่ายไหนให้เยอะขนาดนี้ราคาเดิมๆมือหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 98,000 บาทนะครับราคาพิเศษไปเลยครับถ้าซื้อในช่วงนี้ 95,000 บาทครับซื้อที่ G-Vinotech เท่านั้นนะครับถึงจะได้ราคานี้และตัวแพดด้านล่างที่ผมบอกว่าไม่ได้แถมให้เนี่ยต้องซื้อนะครับ 3,900 บาทครับแต่มีราคาพิเศษสำหรับคนที่จอง Wetland Patton นะครับเหลือ 3,700 บาทและอีกชิ้นหนึ่งครับที่ผมบอกเป็นตัวช่วยในการเข็นขึ้นรถราคาอยู่ที่ 2,000 ต้นๆนะทั้งหมดที่ผมพูดไปสินค้าทั้งหมดเนี่ยทั้งคลิปเนี่ยหาซื้อได้ที่ร้าน G-Vinotech นะครับร้านอยู่ที่เมืองทองธานีใครสนใจอยากจะลองตัวจริงของ Wetland Patton เนี่ยที่ร้านเขามีเครื่องเจ้าของร้านให้ลองนะครับไปบอกพี่แก๊ปได้เลยว่าพี่ผมอยากลอง Wetland Patton และสุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Street Meet ด้วยนะครับใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัว Wetland Patton อยากดูรีวิวล้อเดียวไฟฟ้ารุ่นไหนค่ายไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการเดี๋ยวโก้ Street Meet จะสนองให้ครับเอาเรื่องอยู่นะมีโชคนะหันโชคหน่อยหันโชคหน่อยมันไอตัวนี้โชคเห็นเด่นของผมก็มีแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นอยู่ด้านในเท่นะผมปฏิเสธไม่ได้มันเท่จริงพี่เท่